และสำหรับยาอีกตัวหนึ่งนอกเหนือจากพารานะคะก็จะเป็นยาที่นิยมใช้มากๆเลยก็เลือกตามสภาวะโรคของคนไข้นะคะมีโรคประจำตัวหรือเปล่าอายุเท่าไหร่แต่ว่าถ้ายาบางตัวที่จำเป็นต้องทานนานเช่นอาการชาเนี่ยก็สามารถจะทานได้นานๆเลยนะเพราะผลข้างเคียงมันค่อนข้างน้อยสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับเรายังอยู่ใน EP ของการรักษาโรคหมอนรองกระดูกต้นคอเสื่อมกดทับเส้นประสาทนะครับซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับเป็นหมอยาที่ทำคลิปหมอยาในช่องของเราเนี่ยแหละครับเราอยากมาพูดกันเรื่องของการใช้ยาแล้วก็การดูแลตัวเองครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆมาชมร่วมกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมกดทับเส้นประสาทที่บริเวณต้นคอเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย80%เนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดสามารถรักษาให้หายโดยวิธีทางคอนเซอร์เวทีฟหมายถึงการรักษาแบบไม่ได้ผ่าตัดนะคอนเซอร์เวทีฟมีอะไรบ้างได้แก่การใช้ยานะครับการทำกายภาพบำบัดการฉีดยาการพักการออกกำลังกายพวกนี้คอนเซอร์เวทีฟหมดเลยแต่ว่าถ้าเผื่อว่ามันไม่ดีขึ้นก็อีกประมาณ 20% จะได้รับการผ่าตัดเพื่อ remove เอาการกดทับของหมอนรองกระดูกที่มันทับเส้นประสาทออกไปนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลครับวันนี้ก็เชิญหมอยามาคุยกันเนาะจริงๆเนี่ยก็จ่ายยาให้คนไข้กลุ่มที่มีอาการปวดคอบ่าพวกนี้ค่อนข้างเยอะเนาะเราก็จะมาคุยกันว่าเราจะใช้ยาอะไรบ้างหรือว่าดูแลตัวเองยังไงและมีวิธีการเริ่มยาแบบไหนนะครับสำหรับยาที่ใช้ในคนไข้ที่มีอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทระดับต้นคอนะคะก็ตัวแรกเลยนะคะที่จะเลือกใช้ที่เป็นเบสิกเลยพื้นฐานเลยแล้วก็ทุกคนหาได้ง่ายๆนั่นก็คือยาพาราเซตามอลค่ะจริงๆแล้วก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะคะยาตัวนี้มันเป็นยาสามัญประจำบ้านอยู่แล้วค่ะถ้าเริ่มมีอาการปวดก็สามารถที่จะเลือกใช้ยาตัวนี้ได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าใช้ยาตัวนี้ไปแล้วยังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องมียาเสริมหรือว่าเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมออาจจะให้เป็นยาอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากพารานะคะและสำหรับยาอีกตัวหนึ่งนอกเหนือจากพารานะคะก็จะเป็นยาที่นิยมใช้มากๆเลยในคนไข้ที่มีอาการปวดนะคะนั่นก็คือยาแก้ปวดอักเสบหรือยากลุ่ม NSAID นั่นเองค่ะหรือภาษาไทยวันนี้ก็จะเรียกว่ายาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ยกตัวอย่างชื่อยาเช่นไอบูโพรเฟนเนโคฟิแนกนาพ็อกเซนหรือว่าจะเป็นยากลุ่มใหม่ๆเช่นพวกคอกซิบต่างๆเช่นซิลิคอกซิบอีทอริคอกซิบนะคะจะเลือกยังไงนะคะว่ายาตัวไหนเหมาะกับเราจริงๆแล้วนะคะก็เลือกตามสภาวะโรคของคนไข้นะคะมีโรคประจำตัวหรือเปล่าอายุเท่าไหร่เป็นโรคกระเพาะอาหารเกี่ยวกับทางเดินอาหารอยู่หรือเปล่านะคะซึ่งจริงๆคนเลือกก็จะเป็นคุณหมอหรือว่าเป็นเภสัชค่ะถ้าไปร้านยาก็จะเป็นเภสัชเลือกให้ว่าตัวไหนเหมาะกับเราตัวต่อมาค่ะถ้ามีอาการตึงกล้ามเนื้อนะคะตัวที่ใช้ร่วมด้วยก็คือเป็นยาคลายกล้ามเนื้อค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะมีหลายตัวเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นโทเพลิโซนโนจิซิกนะคะหรือว่าอีเพลิโซนนี้ก็ได้นะคะก็จะมีค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะส่วนในคนที่มีอาการชาร่วมด้วยนะคะก็จะเป็นยาพวกกลุ่มกาบาเพนตินค่ะซึ่งก็จะเป็นยาที่มาช่วยในการทำให้ลดอาการปวดปลายประสาทลดอาการมึนชาได้นะคะในกลุ่มนี้ก็จะมีกาบาเพนตินหรือว่าถ้าคนที่กินกาบาเพนตินไปแล้วมีอาการข้างเคียงเยอะก็อาจจะเลือกใช้เป็นพิกาบาลินก็ได้ค่ะทั้งหมดก็จะมีอยู่4กลุ่มนะคะที่จะเลือกใช้ในคนไข้ที่มีอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทระดับต้นคอนะคะและบางคนก็อาจจะได้อีกตัวหนึ่งค่ะก็คือเป็นยาแก้ปวดแบบแปรงนะคะก็คือตัวทามาดอลซึ่งก็อาจจะให้ในคนที่มีอาการปวดมากๆกินยาพวกนี้ไม่ดีขึ้นก็จะใช้ตัวนี้ร่วมด้วยนะคะหรือในคนที่ไม่สามารถใช้ยากลุ่ม NSAID ได้เช่นสูงอายุมากๆหรือว่ามีโรคประจำตัวที่เป็นข้อห้ามในการใช้ยากลุ่ม NSAID ก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าจริงๆเนี่ยยาเนี่ยมันมีหลายกลุ่มเลยเนาะกลุ่มสำหรับคลายกล้ามเนื้อแก้อักเสบใช่ไหมครับแล้วก็สเต็ปมันจะเหมือนค่อยๆหนักขึ้นด้วยเนาะเราจะเลือกใช้สเต็ปยาแต่ละสเต็ปเนี่ยยังไงเราจะเลือกโดยให้แพทย์ตรวจหรือไปซื้อร้านยาหรือตัวไหนมันเก็บที่บ้านได้ตัวไหนมันเก็บบ้านไม่ได้ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมสำหรับสเต็ปยานะคะ
ก็คือถ้าเราเริ่มมีอาการปวดเนาะบางคนอาจจะยังไม่ไปหาหมอค่ะอาจจะแค่กินยาบรรเทาปวดอยู่ที่บ้านยาที่มีอยู่ที่บ้านเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วก็คือพาราเซตามอลนะคะอาจจะเลือกที่พาราก่อนก็ได้ค่ะถ้ากินแล้วอาการปวดดีขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องกินยาตัวอื่นนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่ากินยาพาราไปแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นยังมีอาการปวดค่อนข้างเยอะตึงกล้ามเนื้อหรือว่ามีอาการที่แบบเหมือนกล้ามเนื้ออักเสบร่วมด้วยมีอาการออกร้อนบริเวณกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอหรือบริเวณบ่าไหล่อะไรพวกนี้เนาะซึ่งเป็นอาการที่มากับโรคนี้นะคะอันนี้อาจจะจำเป็นต้องไปหาหมอแล้วหรือว่าไปที่ร้านยาเพื่อที่จะได้รับยาตัวอื่นๆที่เพิ่มเติมมาอีกนะคะยกตัวอย่างเช่นยากลุ่ม NSAID นั่นเองค่ะถ้าสมมติว่าเรากินยาดูแลตัวเองที่บ้านแล้วไม่ดีขึ้นเราจะไปที่ไหนก่อนถ้าแล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะในเรื่องของยาแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะได้กิน NSAID ไปแล้วอาการมันยังไม่ดีขึ้นเลยอันนี้แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์ค่ะถามว่าอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยดูภายในกี่วันนะคะโดยทั่วไปการกินยา NSAID เนาะถ้ากินด้วยตัวเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 3-5 วันค่ะด้วยว่า 1. ยามีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะแล้วก็ 2. ส่วนใหญ่แล้วถ้ากินยาไปแล้ว 3-5 วันอาการยังไม่ดีขึ้นแปลว่าอาการน่าจะเป็นเยอะอาจจะต้องไปตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงการสตาร์ทยาเนาะก็เบื้องต้นสรุปง่ายๆก็คือว่าเราสามารถมียาสามัญประจำบ้านแล้วก็ไปที่ร้านยาได้ถ้าสะดวกร้านยาแล้วถ้าทานไปสักพักแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นอีกควรจะต้องหาสาเหตุแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเผื่อเรายังตะบี้ตะบันทานไปบางทีมันก็ไม่ได้ตรงจุดหรือว่ารักษาได้ไม่ถูกวิธีหรือมันอาจจะไม่เพียงพอก็ได้พวกนี้ก็ต้องไปตรวจเพิ่มขึ้นทีนี้มันก็จะมีคำถามเนี่ยครับว่ายาพวกนี้เวลาที่เราใช้ไปเนาะเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีผลข้างเคียงกับยาอย่างไรนะครับเช่นผลข้างเคียงเราจะดูยังไงยาแต่ละประเภทมีผลข้างเคียงที่มันแตกต่างไหมแบบไหนค่ะจริงๆแล้วยาทุกตัวนะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามมีผลข้างเคียงแน่นอนค่ะขึ้นกับว่าคนคนนั้นจะมีความไวต่อยาตัวนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะยกตัวอย่างเช่นยากลุ่ม NSAID เลยแล้วกันเนาะก็คือยากลุ่มนี้จะทำให้มีการระคายเคืองกระเพาะได้ถ้าสมมติว่ากินในขนาดที่สูงหรือว่ากินติดต่อกันนานๆหรือว่าในคนที่มีโรคประจำตัวเดิมอยู่แล้วก็คือเป็นโรคกระเพาะอาหารอยู่แล้วเป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่แล้วนะคะถ้ากินยาตัวนี้อาจจะส่งผลทำให้อาการของโรคกำเริบก็ได้อันนี้เป็นอาการข้างเคียงที่เจอได้ค่อนข้างบ่อยนะคะก็จะมีอาการแสบท้องแน่นท้องขึ้นมาได้นะคะหรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้ว่ายาตัวเนี้ยทำให้เกิดโรคไตวายได้นะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดกับคนที่ใช้ยาตัวนี้บ่อยๆทานต่อเนื่องหรือว่าใช้ติดต่อกันนานๆหรือบางคนก็กิน NSAID 2 ตัวบวกกันอะไรเงี้ยค่ะหรือ3ตัวยาพวกโดยเฉพาะพวกยาชุดนะคะถ้าสมมติว่ากินบ่อยกินเป็นประจำก็มีโอกาสเกิดได้ส่วนพวกยาคลายกล้ามเนื้อนะคะผลข้างเคียงมันก็จะเป็นแบบวิงเวียนง่วงนอนอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรือบางคนที่ค่อนข้างไวต่อยาหรือในคนสูงอายุนะคะอาจจะมีอาการทำให้ปัสสาวะไม่ออกได้นะคะส่วนยากลุ่มกาบาเพนตินก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วค่ะว่าช่วงแรกส่วนใหญ่แล้วกินแล้วจะมีอาการวิงเวียนเดินเซได้แต่ถ้าเป็นเยอะมากๆหรือว่าทนต่อยาไม่ได้จริงๆอันนี้ก็แนะนำให้หยุดไปอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นยาตัวใหม่ก็ได้ค่ะส่วนหลายๆคนถามอันนี้เรื่องแพ้ยาเนาะจริงๆแพ้ยาก็จะเป็นที่เราสังเกตเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนก็จะเป็นพวกผื่นผิวหนังที่เกิดขึ้นนะคะถ้าสมมุติว่ากินยาตัวไหนไปแล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าผื่นมันขึ้นหรือว่ามีอาการตาบวมปากบวมอะไรพวกนี้นะคะถ้าสงสัยว่าเกิดจากยาอันนี้แนะนำให้กลับไปพบแพทย์หรือว่าเภสัชกรค่ะสรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าสงสัยว่าตัวเองแพ้ยาก็ต้องไปพบแพทย์หรือเภสัชก่อนเนาะไม่ใช่แบบโอ้ฉันแพ้จะไปซื้อยาใหม่มาทานนี้ได้ไหมฮะถ้าเป็นแบบนี้อันตรายค่ะโดยเฉพาะยากลุ่ม NSAID นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติแพ้เป็นลักษณะแบบผื่นลมพิษตาบวมหรือว่าปากบวมนะคะพวกนี้จะเป็นลักษณะว่าอาจจะแพ้ยาตัวนี้ทั้งกลุ่มเลยแล้วถ้าไปทานยาตัวอื่นเช่นสมมุติตอนแรกกินไอบูโพรเฟนกินแล้วมีอาการแบบนี้แต่ว่าคิดว่าตัวเองแพ้ยาแหละแต่ไปหาซื้อยาใหม่มากินอาจจะได้ตัวอื่นมาที่เป็นกลุ่มเดียวกันแล้วมีโอกาสที่จะเกิดอาการนี้ขึ้นแล้วก็อันตรายสุดๆก็คือการบวมเหล่านี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ตาที่ปากแหละไปบวมที่หลอดลมอันนี้ทำให้เราหายใจไม่ออกแล้วก็ถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันก็คือเสียชีวิตได้อันตรายมากเลยค่ะทีนี้ยังมีอีกคำถามหนึ่งคลาสสิกเลยครับก็คือคำถามของยานะเมื่อกี้พูดถึงซิลิเบกไดโคฟีแนกเป็นยาของ NSAID หมดเลยซึ่งมันเป็นยาที่ใช้ในการลดปวดแก้อักเสบอย่างนี้ทั้งหมดเลยมันมีความเฉพาะเจาะจงมีความแตกต่างกันไหมครับหรือว่ามันก็เหมือนกันแหละกินมันก็จะลดคล้ายๆกันอันนี้ยังไงฮะลองอธิบายให้ฟังหน่อย
จริงๆแล้วนอกเหนือจากเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการค้าแล้วหลายๆคนก็มาถามนะว่าตัวไหนดีที่สุดในการลด ซื้อ ปวด ตัวที่ดีที่สุดไปเลยจบเลยทีเดียว ใช่ค่ะซึ่งก็มีการเก็บข้อมูลเหมือนกันว่ายาตัวไหนที่สามารถออกฤทธิ์ลดปวดได้ดีที่สุดนะคะผลออกมาว่าไม่มีตัวไหนที่ออกฤทธิ์ในการลดปวดได้ดีที่สุดสำหรับคนทุกคนนะคะเพราะว่ามันมีเหตุผลในด้านของยีนของแต่ละคนในการที่จะตอบสนองต่อยาแตกต่างกันค่ะเช่นบางคนกินไอบูโพรเฟนแล้วหายปวดกับเทียบกับอีกคนหนึ่งกินไอบูโพรเฟนยังไงก็ไม่หายปวดต้องไปกินยาตัวอื่นอาจจะกินนาฟอกเซนแล้วหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แตกต่างกันไปค่ะขึ้นกับว่าร่างกายเราถูกกับอะไรใช่ถูกกับอะไรนั่นเองถูกกับอะไรถูกกับยาประเภทไหนถูกกับรูปแบบไหนประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของความแตกต่างระหว่างยาเอนเซดกลุ่มใหม่กับกลุ่มเก่าอันนี้จะต่างกันในเรื่องผลข้างเคียงค่ะเพราะว่ายาเอนเซดกลุ่มเก่ามันจะไม่ได้จำเพาะเจาะจงกับตัวสารที่ทำให้ปวดอย่างเดียวก็คือไม่ได้จำเพาะเจาะจงกับตัว COX-2 แต่ว่ากลุ่มใหม่จะเป็นยาที่มันค่อนข้างจำเพาะเจาะจงกับ COX-2 ดังนั้นผลข้างเคียงในด้านของกัดกระเพาะทำให้กระเพาะเป็นแผลอะไรก็จะน้อยลงค่ะก็สรุปได้ว่ายาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ขึ้นกับแต่ละคนเนาะบางคนก็จะถูกกับยาตัวนี้บางคนก็จะถูกกับยาตัวนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นอาจจะถ้าทานแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นก็ต้องไปพบแพทย์เพื่อจะเปลี่ยนตัวยาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรู้ด้วยว่าเราทานอะไรไม่ใช่แบบว่าทานแบบเหมารวมเพราะว่ามันจะทำให้ภาวะแทรกซ้อนมันเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับก็พอสรุปได้ว่านะครับยาเนี่ยจริงๆเราไม่ควรจะทานนานเนาะแต่ว่าถ้ายาบางตัวที่จำเป็นต้องทานนานเช่นอาการชาเนี่ยก็สามารถจะทานได้นานๆเลยนะเพราะผลข้างเคียงมันค่อนข้างน้อยแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยใช้แบบช็อตคอร์สเนี่ยหมายถึงว่าระยะสั้นเนี่ยจะดีนะครับถ้าปวดมันลดลงแล้วก็สามารถจะสเต็ปยาลงได้อันนี้จำเป็นต้องไปพบแพทย์ก่อนไหมถึงจะสเต็ปยาหรือไปพบเภสัชก่อนที่จะสเต็ปยาจริงๆเรื่องสเต็ปยาสามารถที่จะสเต็ปได้เลยค่ะสเต็ปก็คือลดยานะลดเลยโดยไม่ต้องไปถามแพทย์เอาตามความรู้สึกเราใช่ค่ะยกเว้นในบางคนที่แบบเป็นระยะแรกๆเนาะที่หมอนกระรองกระดูกมันอักเสบเยอะๆบางทีคุณหมออาจจะอยากให้ค่อยๆสเต็ปเรื่องยาแก้ปวดกลุ่มเอนเซดค่อยๆสเต็ปลงเพราะว่าบางทีหยุดไปเลยอาการปวดมันกลับขึ้นมาเยอะขึ้นเนี่ยค่ะก็คือจะรักษาให้หายขาดเลยถ้าใครชื่นชอบการไลฟ์คุยแบบนี้อยากให้ทางเภสัชมาแชร์เรื่องยาหรือเรื่องอาหารนะเรายังไม่ได้พูดเรื่องอาหารเลยนะถ้าใครชอบนะก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะหรือถ้าใครมีคำถามเรื่องยาก็คอมเมนต์ไม่ได้หรืออาหารก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาตอบให้นะครับเราก็ตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะครับโดยท่านสามารถปรึกษาพวกเราได้ในช่องทางของ LINE ใส่ LINE ID @banditclinic ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านที่อยากจะชมคลิปของพวกเราต่อสามารถดูได้ทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ